เมื่อเด็กผู้หญิงหลายคนถูกองค์กรหนึ่งจับตัวไปฝึกให้เป็นนักฆ่าแต่ว่าพวกเธอกลับได้รับภารกิจสุดพิศวาสมีเพียง2ตัวเลือกว่าจะยอมทำหรือจะยอมตายเรื่องราวได้เริ่มมาที่กรุงโรมประเทศอิตาลีหน่วยงานของ CIA เฝ้าติดตามโรงแรมแห่งหนึ่งหลังได้รับข้อมูลมาว่ามีนักฆ่าจากองค์กรลับกำลังจะลงมือปฏิบัติหน้าที่ในขณะเดียวกันฟิโอนานักฆ่าสาวมืออาชีพได้เดินทางมาถึงยังที่หมายโดยมีมาดามเอ็มหัวหน้าขององค์กรคอยออกคำสั่งและควบคุมภารกิจอยู่เบื้องหลังฟิโอนาได้ปลอมตัวเข้าไปหาเจ้าพ่ออาชญากรรมซึ่งเป็นเป้าหมายของภารกิจนี้เธอใช้ร่างกายของตัวเองยั่วยวนให้เขาผ่อนคลายและลงมือสังหารอย่างรวดเร็วโดยการหักกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังเธอจัดการกับบริการแล้วหลบหนีออกจากอาคารไปได้แต่ว่าดันถูกบริการอีกคนดักยิงรถจนระเบิดไปซะก่อนเจ้าหน้าที่ CIA พยายามจะช่วยชีวิตไม่ให้เธอตายในระหว่างนั้นมาดามเอ็มก็ปรากฏตัวมาเธอมองว่าฟิโอนาล้มเหลวในการทำภารกิจจึงตัดสินใจเชือดลูกน้องของตัวเองอย่างไม่ลังเลส่วนเจ้าหน้าที่ CIA ก็ถูกพวกบริการจัดการทำให้เจ้าหน้าที่ตายกันเกือบหมดเหลือเพียงแค่แจ็คเฉินเจ้าหน้าที่หน้าใหม่ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นและกลายเป็นพยานเพียงคนเดียวที่ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของมาดามเอ็มหลายเดือนต่อมาดามเอ็มเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อเริ่มโปรเจกต์สร้างนักฆ่ารุ่นใหม่ในระหว่างนั้นเธอสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใช้ทักษะแม่ไม้มวยไทยต่อสู้กับเด็กผู้ชายอีกคนเพื่อต้องการเพียงได้อาหารมากินประทังชีวิตเด็กผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าแคทเธอรีนความกล้าและสัญชาตญาณการต่อสู้ของเธอทำให้มาดามเอ็มรู้สึกสนใจจึงนำอาหารมากมายมามอบให้กับแคทเธอรีนพร้อมกับชวนให้มาเข้าร่วมโปรเจกต์ของเธอบอกว่าถ้าหากแคทเธอรีนยอมไปด้วยจะได้ใช้ทักษะการต่อสู้ของตัวเองอย่างเต็มที่ทำให้แคทเธอรีนก็เลยยอมไปกับมาดามเอ็มอย่างง่ายดายในเวลาเดียวกันนี้แจ็คเริ่มสืบสวนคดีเด็กผู้หญิงหายตัวไปอย่างต่อเนื่องเขาพบว่าเด็กผู้หญิงอายุราว13 ปีจากหลายประเทศหายสาบสูญไปพร้อมกันถึง40 คนแต่ไม่มีหลักฐานใดบ่งชี้ได้ว่าเด็กเหล่านี้หายตัวไปที่ไหนสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเด็กทุกคนมีความสามารถการต่อสู้หรือไม่ก็เป็นนักกีฬาแจ็คเชื่อว่าจะต้องมีองค์กรลับอยู่เบื้องหลังในการลักพาตัวครั้งนี้แน่ต่อมาแคทเธอรีนและเด็กอีกหลายคนก็ถูกส่งตัวไปยังเกาะของมาดามเอ็มพวกเธอถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงแคทลงมาจากฮอลำเดียวกันกับเด็กอีก2 คนซึ่งอยู่ในอาการหวาดกลัวและร้องไห้อยากกลับบ้านเด็กผู้หญิงที่มาพร้อมกันพยายามจะวิ่งหนีมาดามเอ็มจึงสั่งให้ลูกน้องจัดการทันทีจนเด็กคนนั้นลาจากโลกไปเพื่อขู่ให้เห็นว่าถ้าหากมีใครคิดจะหลบหนีอีกจะต้องพบกับจุดจบเดียวกันนี้จากนั้นพอตกดึกแคทเธอรีนได้ทำความรู้จักกับชาลีนเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ขึ้นฮอมาลำเดียวกันและดูเหมือนว่าทั้ง2 คนจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีชาลีนจึงเรียกชื่อแคทเธอรีนสั้นๆว่าแคทและในขณะเดียวกันมีเด็กผู้หญิง3 คนที่วางแผนจะหลบหนีออกไปในคืนนี้ในตอนแรกชาลีนคิดจะตามไปด้วยแต่ว่าแคทได้ห้ามเอาไว้พอรุ่งเช้ามาถึงเด็กทั้ง3 คนนั้นก็ถูกจัดการร่างของพวกเขาถูกซัดเกยตื้นขึ้นมาบนฝั่งเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าไม่มีใครสามารถหลบหนีออกไปจากเกาะแห่งนี้ได้ชาลีนจึงขอบคุณแคทที่เตือนไม่ให้เธอหนีไปด้วยเมื่อคืนทั้ง2 คนกลายเป็นเพื่อนสนิทและคอยช่วยเหลือกันตลอดการฝึกจากนั้น6 ปีต่อมาเด็กผู้หญิงทุกคนก็โตเป็นสาวอย่างเต็มตัวทุกคนได้รับการฝึกฝนอย่างหนักทั้งการต่อสู้มือเปล่าและการใช้อาวุธไปจนถึงการใช้เสน่ห์ยั่วยวนเป้าหมายทำให้พวกเธอถูกหล่อหลอมกลายเป็นอาวุธสังหารที่ไร้ความปราณีโดยมีมาดามเอ็มเป็นผู้ควบคุมขั้นตอนทุกอย่างเมื่อการฝึกเข้าสู่ช่วงสุดท้ายมาดามเอ็มก็จัดการทดสอบภาคสนามโดยปล่อยให้ทุกคนเข้าไปในป่าแล้วส่งให้ทหารรับจ้างออกไปไล่ล่าพวกเธอสาวๆที่ฝีมือยังไม่ถึงต่างพากันล้มตายแต่ชาลีนกับแคทก็สามารถจัดการกับศัตรูได้และเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตของการทดสอบครั้งนี้หลังจากการทดสอบจบลงชาลีนรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียเพื่อนร่วมรุ่นที่ต้องตายต่อหน้าต่อตาแต่แคทก็คอยปลอบใจและเตือนว่าหากต้องการมีชีวิตรอดอยู่ต่อพวกเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแข็งแกร่งกว่าทุกคนเพราะความอ่อนแอคือสิ่งที่มาดามเอ็มไม่เคยให้อภัยในคืนนั้นมาดามเอ็มปลุกสาวๆทุกคนตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับออกคำสั่งที่ไม่มีใครคาดคิดโดยให้แต่ละคนฆ่าพวกพ้องที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดใครลังเลหรืออ่อนแอจะต้องจบชีวิตลงในคืนนี้ทำให้สาวๆทุกคนไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องต่อสู้กันเองไม่นานนักจำนวนผู้รอดชีวิตก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งเหลือเพียงนักฆ่าฝีมือดีที่สุดไม่กี่คนจากนั้นมาดามเอ็มก็ประกาศว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้จะมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเธอให้สาวๆแต่ละคนออกมาจับหมายเลขเ
พื่อกำหนดคู่ต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายพร้อมกับย้ำว่าใครที่อ่อนแอไม่มีสิทธิ์ได้มีชีวิตอยู่ต่อและนี่คือบททดสอบที่จะคัดเลือกนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในองค์กรด้วยกฎการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ผู้ที่จับได้หมายเลข1จะต้องต่อสู้กับหมายเลข2ใครที่เป็นผู้ชนะจะต้องเจอกับหมายเลขต่อไปตามคิวเรื่อยๆนั่นหมายความว่าคนที่จับได้เป็นคู่แรกจะต้องต่อสู้กับทุกคนถึงจะมีโอกาสได้เป็นผู้ชนะและคนที่ได้หมายเลขสุดท้ายก็คือคนที่โชคดีที่สุดซึ่งแคทก็จับได้หมายเลข1ทำให้เธอจะต้องเป็นคนลงสนามคู่แรกแต่ชาลีต้องการจะปกป้องเพื่อนรักเธอจึงจัดการกับแคทเพื่อแย่งเอาหมายเลข1ไปแล้วลงไปในสนามเพื่อเริ่มต่อสู้เป็นคู่แรกแทนพอการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดในที่สุดชาลีนก็ได้เป็นผู้ชนะต่อจากนั้นเธอก็ต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่ลงสนามมาพร้อมกันถึง2คนและแม้จะเหนื่อยล้าจากการต่อสู้อย่างต่อเนื่องแต่ฝีมือของเธอก็ยังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้อีก2คนไปได้จนกระทั่งคู่ต่อสู้คิวต่อไปถูกส่งลงมาพร้อมกันถึง3คนทำให้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดจนร่างกายของชาลีนอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัดแคทได้แต่รอเวลาให้ถึงคิวของเธอเพื่อที่จะได้ลงไปช่วยเหลือชาลีนจนกระทั่งเมื่อชาลีนสามารถจัดการกับคู่ต่อสู้ทั้ง3คนลงไปได้สำเร็จแล้วคิวต่อไปก็ถูกส่งเข้ามาในสนามพร้อมกัน4คนและหนึ่งในนั้นก็รวมถึงแคทด้วยแคทรีบเข้าไปดูอาการของชาลีนและพร้อมจะอยู่เคียงข้างในการต่อสู้แต่ในระหว่างนั้นผู้หญิงที่ชื่อจริงก็จัดการกับทีมของตัวเองไปคนหนึ่งทำให้คู่ต่อสู้จึงกลายเป็น2 ต่อ 2การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครจนกระทั่งชาลีนสามารถจัดการกับอีกคนไปได้แล้วเธอก็เข้าไปช่วยแคทต่อสู้กับจริงต่อแต่ทว่าฝีมือของจริงนั้นร้ายกาจมากเธอสามารถเล่นงานแคทกับชาลีนลงได้และกำลังจะปิดฉากใส่ทั้งคู่เพื่อจบเกมนี้แต่จู่ๆมาดามเอ็มก็สั่งให้ยุติการต่อสู้ลงซะก่อนเธอมองเห็นศักยภาพในตัวของทั้ง3คนและตัดสินใจยกเลิกกฎที่บอกว่าจะมีผู้อยู่รอดเพียงแค่คนเดียวเธอประกาศให้หญิงแกร่งทั้ง3คนผ่านการทดสอบและได้เป็นนักฆ่ารุ่นใหม่ขององค์กรอย่างเต็มตัวต่อจากนั้นมาดามเอ็มก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองให้สาวๆได้ดื่มกันอย่างเต็มที่บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผ่อนคลายราวกับฝันร้ายตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้สิ้นสุดลงมาดามเอ็มบอกทั้ง3ว่าหากพวกเธอทำงานให้กับองค์กรเป็นเวลา5 ปีพอหมดสัญญาแล้วทุกคนจะได้รับอิสระคำพูดดังกล่าวทำให้ชาลีนและแคทเริ่มมีความหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเธอจะได้กลับออกไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาอีกครั้งแต่แล้วจู่ๆทั้ง3คนก็หมดสติลงบนโต๊ะอาหารเพราะมาดามเอ็มได้แอบใส่ยาเอาไว้ในแก้วจากนั้นนางก็เรียกให้ชายชะกันทั้ง3คนเข้ามาแล้วทำการเปิดซิงเกิลให้กับพวกเธอคาโต๊ะอาหารจนทั้ง3คนสูญเสียความบริสุทธิ์ไปมาดามเอ็มกล่าวว่านับจากนี้เป็นต้นไปร่างกายของพวกเธอจะไม่ได้เป็นของตัวเองอีกแต่จะเป็นอาวุธที่เอาไว้ใช้จัดการกับเหยื่อหลายปีต่อมานักฆ่าสาวทั้ง3คนก็กลายเป็นมือสังหารระดับแนวหน้าที่คอยออกปฏิบัติภารกิจไปทั่วโลกพวกเธอสังหารเจ้าพ่ออาชญากรรมผู้มีอิทธิพลและบุคคลสำคัญมาแล้วนับไม่ถ้วนภารกิจครั้งต่อไปของชาลีนคือการลอบสังหารเจ้าพ่อมาเฟียคนหนึ่งที่มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาเธอปลอมตัวเข้าไปในงานเลี้ยงอย่างแนบเนียนโดยซ่อนอาวุธไว้ที่เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับจนไม่มีใครสังเกตเห็นในขณะเดียวกันแคทก็ปลอมตัวเข้าไปในงานนี้ด้วยเพื่อคอยสนับสนุนอยู่ห่างๆและเมื่อชาลีนเข้าถึงตัวเป้าหมายได้แล้วเธอก็ใช้เสน่ห์ของตัวเองเต้นยั่วยวนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแต่มาเฟียกลับจำใบหน้าของชาลีนได้ว่าก่อนหน้านี้เธอเคยจัดการกับญาติของเขามาแล้วทำให้เขารู้ตัวได้ทันว่าเธอก็คือนักฆ่าเขาสั่งให้ลูกน้องเข้ามาปิดล้อมไว้ทันทีแต่ว่าชาลีนก็หาจังหวะจัดการกับเป้าหมายได้ในที่สุดโดยการหักกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังที่เธอร่ำเรียนมาเมื่อบอดี้การ์ดของมาเฟียบุกเข้ามาถึงชาลีนก็เปิดฉากต่อสู้อย่างดุเดือดแต่ด้วยจำนวนคนที่มากเกินไปจนเธอเริ่มเสียเปรียบและถูกต้อนจนมุมทำให้เธอไม่มีทางหนีทันใดนั้นแคทก็โผล่มาช่วยจากทางช่องลมแล้วพาชาลีนหนีออกไปทั้ง2คนหนีเข้าไปในห้องเก็บของแต่ว่าในห้องนั้นกลับไม่มีทางออกอื่นแคทจึงใช้ค้อนทุบกำแพงให้ชาลีนหนีออกไปก่อนส่วนเธอจะเป็นคนทวงเวลาไว้ให้เองแต่ว่าพอชาลีนหนีออกมาจากอาคารได้แล้วจู่ๆก็มีบริการดคนหนึ่งมาสกัดเอาไว้ในขณะที่เธอกำลังจะถูกจัดการนั้นแคทก็ได้ตามมาช่วยไว้อีกครั้งทำให้ทั้ง2คนจึงสามารถหลบหนีออกไปได้อย่างปลอดภัยพอภารกิจของชาลีนเสร็จไปอีก1ภารกิจทางด้านของนักสืบแจ็คที่ยังคงสืบหาคดีนักฆ่าอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดความพยายามของเขาก็เริ่มเห็นผลเมื่อเจ้าหน้าที่นิติเวชพบว่าร่างของมาเฟียที่เสียชีวิตนั้นถูกจัดการด้วยการหักกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังซึ่งเป็นลักษณะการสังหารแบบเดียวกันกับที่นักฆ่าสาวของมาดามเอ็มเคยใช้นอกจากนี้ยังตรวจพบคราบเลือดของคนร้ายติดอยู่ตามตัวร่างของผู้เสียชีวิตและพอนำ DNA ไปตรวจสอบดูก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเพราะ DNA ได้ตรงกับข้อมูลของชาลีนเด็กผู้หญิงที่เคยหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน
ต่อจากนั้นแจ็คก็เดินทางไปพบกับเฟย์ชิงแม่ของชาลีนเพื่อแจ้งข่าวสำคัญเขาบอกว่าลูกสาวของเธอยังไม่ตายแต่ถูกองค์กรนักฆ่าจับตัวไปตั้งแต่เด็กและทำการฝึกให้กลายเป็นมือสังหารแจ็คเชื่อว่าชาลีนยังจำแม่ของตัวเองได้และสักวันหนึ่งนางจะต้องกลับมาหาแม่อย่างแน่นอนและเขาก็ได้รับข้อมูลภารกิจครั้งต่อไปมาว่าเป้าหมายของชาลีนน่าจะอยู่ในฮ่องกงจึงขอให้แม่คอยช่วยสังเกตหากพบกับลูกสาวแล้วให้รีบแจ้งเขาทันทีไม่นานหลังจากนั้นชาลีนก็ได้เดินทางมายังฮ่องกงเพื่อปฏิบัติภารกิจครั้งใหม่เธอสะกดรอยตามเป้าหมายซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่กำลังมาชมการแข่งขันพายเรือชาลีนลงมือสังหารเหยื่ออย่างรวดเร็วในขณะที่ไม่มีใครทันสังเกตแต่ทว่าแม่ของเธอได้เห็นเหตุการณ์นั้นก็ดันหันมาสบตาเธอเข้าทำให้สองแม่ลูกได้เจอหน้ากันอีกครั้งแม่ของเธอยังจำใบหน้าของลูกสาวได้แม้เวลาจะผ่านมานานหลายปีแต่สถานะของชาลีนในตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะไปหาแม่ได้เธอจึงรีบหลบหนีออกจากสถานที่ทันทีในระหว่างนั้นแจ็คก็เจอตัวชาลีนเข้าจึงพยายามจะไล่ตามจับเธอชาลีนหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรถขายไอศกรีมพอแจ็คตามเข้าไปในนั้นด้วยทั้งสองคนก็เผชิญหน้ากันและเกิดการต่อสู้กันข้างในตู้เก็บความเย็นจนแจ็คนั้นสามารถพลิกเอาชนะชาลีนได้แจ็คเอารูปถ่ายสมัยเด็กของชาลีนออกมาให้ดูพร้อมกับบอกว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตของเธอและรู้ด้วยว่าเธอคือเด็กผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อหลายปีก่อนแต่ในระหว่างนั้นคนขับรถไอศกรีมก็มาปิดประตูทำให้ทั้งสองคนถูกขังเอาไว้ด้วยความหนาวเย็นทำให้ทั้งสองคนจึงสงบศึกกันก่อนแจ็คถอดเสื้อของเขามอบให้กับชาลีนพร้อมกับพยายามทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดผ่อนคลายลงเขาพูดคุยกับเธอเหมือนคนรู้จักไม่ได้ปฏิบัติต่อเธอในฐานะอาชญากรทำให้ชาลีนเริ่มเปิดใจและเผลอยิ้มออกมาให้กับเขาจากนั้นแจ็คก็ขยับเข้าไปกอดเธอเพื่อให้ความอบอุ่นร่างกายแก่กันแล้วโน้มน้าวให้เธอยอมมอบตัวเพื่อจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ชาลีนรู้ดีว่าสถานะของเธอในตอนนี้ไม่มีทางเลือกเธอไม่สามารถหลบหนีจากมาดามเอ็มได้และในขณะที่แจ็คกำลังเผลอเธอก็ใช้ทักษะการต่อสู้โจมตีใส่เขาจนหมดสติแล้วรอโอกาสจนคนขับรถมาเปิดประตูชาลีนก็รีบวิ่งหลบหนีออกไปทันทีแม้ว่าแจ็คจะพลาดโอกาสจับตัวชาลีนไปแต่เขาเชื่อว่าชาลีนจะต้องย้อนกลับมาหาแม่ของตัวเองอีกครั้งเขาจึงเฝ้าสังเกตอยู่บริเวณบ้านของแม่เธอทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งแม่ของชาลีนได้ยินเสียงคนเข้ามาในบ้านด้วยความหวังว่านั่นอาจจะเป็นลูกของตัวเองเธอจึงรีบออกไปดูด้วยความดีใจแต่ทว่าคนที่ปรากฏตัวมานั้นกลับไม่ใช่ชาลีนแต่เป็นจิงแทนจิงได้รับคำสั่งจากมาดามเอ็มให้มาจัดการกับแม่ของชาลีนเพื่อทำลายจุดอ่อนที่ชาลีนกำลังมีอยู่ในตอนนี้พอแจ็คที่สอดแนมอยู่เห็นเข้าเขาก็คิดจะตามเข้าไปช่วยแต่ดันเผลอทำปืนหลุดมือหายไปซะก่อนทำให้เขาก็เลยต้องเข้าต่อสู้กับจิงด้วยมือเปล่าและแม้ว่าแจ็คจะมีฝีมือเป็นถึงระดับ CIA แต่เขาก็ไม่สามารถรับมือกับจิงที่ฝึกมาอย่างสุดโหดได้ในขณะที่จิงกำลังหยิบเศษกระจกขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับเขาทันใดนั้นชาลีนก็ตามเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเธอเข้าต่อสู้กับจิงอย่างดุเดือดในฐานะนักฆ่าที่ฝึกฝนมาด้วยกันทำให้ฝีมือแทบจะกินกันไม่ลงจนกระทั่งในจังหวะที่จิงปากรอบรูปไปใส่ชาลีนนั้นชาลีนก็ทุบให้กระจกแตกเป็นเศษอย่างรวดเร็วแล้วใช้เศษเหล่านั้นปากลับไปใส่จิงจนถูกจัดการลงไปได้สำเร็จจากนั้นแจ็คก็อาสาพาแม่ของชาลีนไปส่งที่โรงพยาบาลให้เพราะชาลีนมีคดีติดตัวอยู่ไม่สามารถตามไปที่โรงพยาบาลได้หลังจากสูญเสียจิงไปแล้วมาดามเอ็มก็เดินทางไปพบกับชาลีนด้วยตัวเองบอกว่าหากชาลีนทำภารกิจสุดท้ายสำเร็จก็จะได้รับอิสระตามที่สัญญาไว้แต่ว่ามาดามเอ็มก็ได้ใช้แม่ของเธอเป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อขู่ว่าหากชาลีนปฏิเสธหรือคิดจะทรยศแม่ของเธอก็จะต้องตกอยู่ในอันตรายทำให้ชาลีนไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมทำภารกิจสุดท้ายตามที่มาดามเอ็มต้องการจากนั้นมาดามเอ็มก็ติดต่อไปหาริวอิจิหัวหน้าแก๊งยากุซ่าซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างให้องค์กรนักฆ่าของมาดามเอ็มไปจัดการกับสมาชิกในแก๊งคนหนึ่งของเขาที่เป็นคนทรยศริวอิจิอ้างว่าชายคนนี้กำลังสร้างปัญหาให้กับแก๊งและต้องการให้นักฆ่าฝีมือดีที่สุดไปจัดการริวอิจิได้เรียกร้องเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างว่าเขาต้องการเห็นนักฆ่าลงมือสังหารคนทรยศด้วยตาของตัวเองซึ่งมาดามเอ็มก็จัดการให้ตามคำขอและเรียกค่าจ้างเพิ่มเติมสำหรับเงื่อนไขพิเศษนี้หลังจากรับงานสำเร็จมาดามเอ็มก็ส่งตัวชาลินและแคทลงไปยังไนท์คลับแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่เป้าหมายจะโผล่ออกมาแต่เมื่อทั้งสองเข้าไปถึงกลับพบว่าภายในอาคารเงียบผิดปกติทั้งคู่เริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูกหลอกแล้วริวอิจิก็ฉายภาพของมาดามเอ็มที่กำลังถูกแขวนให้ทั้งสองคนดูเขาเฉลยว่าการว่าจ้างทั้งหมดเป็นเพียงแผนล่อลวงเพื่อหลอกให้นักฆ่าของมาดามเอ็มเข้ามาติดกับริวอิจิได้จัดการล้างแค้นให้กับคาร์ลอสหุ้นส่วนคนสำคัญของเขาที่ถูกนักฆ่าของมาดามเอ็มสังหารไปในอดีตดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของเขาก็คือโค่นล้มองค์กรนักฆ่าของมาดามเอ็มและในตอนนี้มาดามเอ็มก็ถูกเขาจัดการไปเรียบร้อยแล้ว
พอชาลีนกับแคทได้รู้แบบนั้นก็คิดจะพากันหนีไปซึ่งในระหว่างนั้นริวอิจิก็จัดการยิงลูกดอกใส่ชาลีนมันเป็นลูกดอกที่มียาทำให้เกิดอารมณ์อย่างรุนแรงแต่ชาลีนก็สามารถหลบหนีออกไปทางหน้าต่างได้ส่วนแคทนั้นถูกจับตัวเอาไว้ได้ทันซะก่อนแม้ว่าชาลีนจะอยากไปช่วยเหลือเพื่อนแต่ด้วยฤทธิ์ของยาทำให้ในตอนนี้เธอไม่สามารถสู้กับพวกมันได้และต้องหลบหนีไปกับรถเก็บขยะซึ่งริวอิจิก็รู้ว่าไม่ช้าก็เร็วชาลีนจะต้องตามมาช่วยเหลือแคทแน่เขาจึงปล่อยให้เธอหนีไปได้อย่างง่ายดายพร้อมกับบอกทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าอยากช่วยเหลือเพื่อนสนิทให้มาเจอกันที่ท่าเรือ14ต่อจากนั้นชาลีนก็ได้โทรไปหาแจ็คแล้วนัดให้เขาออกมาเจอกับเธอเมื่อแจ็คตามไปถึงก็เห็นว่าชาลีนมีอาการเพราะฤทธิ์ของยาทำให้เธอควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วทั้งสองคนก็เริ่มโซเดมาคอมกันทั้งสองคนกินเวลาไปจนถึงเช้าของอีกวันหนึ่งเมื่อแจ็ครู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีชาลีนก็หายไปซะแล้วซึ่งชาลีนได้เดินทางไปที่ท่าเรือ14ตามที่ริวอิจิบอกและเมื่อไปถึงก็เห็นแคทถูกแขวนเอาไว้ให้อยู่ในสภาพเหมือนกับตุ๊กตาหุ่นเชิดทันใดนั้นริวอิจิก็ปรากฏตัวออกมาชาลีนรีบควักปืนยิงใส่เขาแต่ว่าตรงหน้ากลับเป็นกระจกกันกระสุนอย่างแน่นหนาไม่มีทางเจาะทะลุไปได้แล้วริวอิจิก็ลงมือจัดการกับแคทต่อหน้าต่อตาของชาลีนการจากไปของแคททำให้ชาลีนเกิดความโกรธอย่างสุดขีดจนควบคุมตัวเองไม่ได้ในตอนนี้เธอสูญเสียทั้งมาดามเอ็มและเพื่อนรักคนสนิทจึงเข้าต่อสู้กับริวอิจิอย่างไม่คิดชีวิตซึ่งริวอิจิก็ฝึกฝนทักษะการต่อสู้มาเป็นอย่างดีทำให้สามารถรับมือกับชาลีนได้อย่างสูสีแถมด้วยตอนนี้ชาลีนกำลังอยู่ในอารมณ์โมโหทำให้เธอจึงต่อสู้อย่างขาดสติและถูกริวอิจิเล่นงานไปที่ดวงตาทำให้สูญเสียการมองเห็นพอมองไม่เห็นคู่ต่อสู้ทำให้ชาลีนจึงกลับมาตั้งสติได้เธอใช้ประสาทสัมผัสที่เหลือเพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวของริวอิจิแล้วรอให้เขาเปิดช่องโหว่จนในที่สุดริวอิจิก็พลาดท่าถูกชาลีใช้วิชาดึงกระดูกสันหลังที่ล่ำเรียนมาจนสามารถจัดการกับริวอิจิลงได้สำเร็จพอองค์กรนักฆ่าของมาดามเอ็มล่มสลายลงไปแล้วชาลีนที่เป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้ายก็หายตัวไปไม่มีใครพบเห็นเธออีกเหตุการณ์รอบสังหารที่เคยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ยุติลงแจ็คหมดหน้าที่และเตรียมตัวเดินทางกลับไปยังอเมริกาแต่ก่อนจะกลับแจ็คได้เดินทางไปพบกับแม่ของชาลีนเพื่อบอกลาเขาพาแม่ไปที่วัดเพื่อขอพรให้ชาลีนปลอดภัยแต่เมื่อแจ็คได้เข้าไปดูดวงกับหมอดูคนหนึ่งหมอดูบอกว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เสี่ยงดวงได้หมายเลขเดียวกันกับแจ็คเธอบอกว่ามาตามหาผู้ชายที่เจอกันในตู้แช่แข็งทำให้แจ็ครู้ได้ทันทีว่านั่นก็คือชาลีนทำให้เขาจึงรีบวิ่งออกไปดูรอบๆเพื่อหาตัวเธอส่วนชาลีนนั้นก็ได้แต่มองดูเขาอยู่ห่างๆแล้วหนังก็จบลง